สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับกึ่งตีพรครับวันนี้เราอยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขับสนุกมากนะครับนี่คือ GR86 แต่ก่อนอื่นจะพูดถึง Product ทุกอย่างนะครับต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณพี่โอนะครับไว้ใจเราเอา GR86 คันนี้มานะครับเพื่อนๆจะเห็นในคลิปเราเดี๋ยววันเนี้ยเพื่อนๆจะดูคลิปไปแล้วจะพูดว่าฮะ3 รอบฮะแรกคืออะไรฮะที่2คืออะไรและฮะสุดท้ายคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับต้องกดไปเรื่อยๆห้ามสคิปถ้าสคิปคุณจะไม่รู้ว่ามันคือจะฮะอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอโดอันนี้ก็เพื่อนๆไปกดติดตามกันเคยเห็นกันแล้วนะครับว่าอโดใส่รอบคันเป็นยังไงแต่อันนี้ก็จะวางให้ดูเฉยๆเนาะก่อนหน้านี้เราฟิตติ้งไปแล้วนะครับของเดิมนั่นนี่คือทำสีพร้อมเสร็จแล้วกลับมาติดตั้งนะครับซึ่งการที่เราก่อนจะติดตั้งคันนี้พวกน็อตทุกอย่างนะครับเราเก็บทุกอย่างแยกพาร์ทกันชนหน้าซุ้มล้อทุกอย่างเราแยกเป็นห่อกลับมาเพื่อที่จะประกอบและทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมกลับเข้าตามตำแหน่งของเดิมของเขาหมด 100% นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย JQ Work นะครับมีโชค Neotech นะครับแล้วก็เบรกจาก Neotech นะครับอันนี้ทั้งหมดถ้ารู้จัก G-Force ก็จะรู้จักเบรก Neotech รู้จักโชค Neotech รู้จักพวงมาลัย JQ Work เป็นเรื่องปกตินะครับแต่วันนี้เราจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับบน GR86 คันนี้นะครับคันนี้เบรกเนี่ยเลือกเป็น EOR คือตัวท็อปสุดนะครับคือตัวที่เป็นลูกสูบไทเทเนียมนะครับปั๊มเป็นตัว Forge ทั้งหมดนะครับน้ำหนักทุกอย่างเบรกทุกอย่างฟีดแบ็กจากลูกค้าหลายๆท่านที่ใส่มาคือถ้าเทียบกับเบรก M Performance ก็ยังดีกว่าเบรก M Performance อีกดูดกว่าจับดีกว่า Response ดีกว่านะครับใช้สำหรับสนามนะครับเมืองนอกเนี่ยคือผ้าเบรกทุกอย่างที่ให้มาในชุดเนี่ยจะเป็น Less Pad หมดเลยนะจานเบรกเลือกเป็น Semi Floating มานะถ้าเป็น Full Floating ผมรู้สึกว่าอาจจะขับรถแล้วน่ารำคาญเพราะว่ามันอาจจะมีเสียงของจานที่มันสามารถขยับได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นจานหน้าขนาด380และข้างหลังขนาด360มิลข้างหลังก็เป็นปั๊มสีขาวเหมือนกันนะครับแต่ข้างหลังจะเป็นตัว4พอร์ตนะครับมันคือของสนามคนถามว่าโหของสนามราคาต้องแรงมากๆแน่ๆเลยจริงๆก็เซฟกว่าหลายๆค่ายและความรู้สึกเบรกผมรู้สึกว่าไม่ได้แพ้กันเลยไม่ได้แพ้กันเลยดีกว่าเรารู้สึกแบบดีมากผมเองก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นโชคนะครับจาก Neotech นะครับ Neotech อันนี้เป็นตรงรุ่นสำหรับ86นะครับสามารถใส่ได้ทั้ง86ตัวใหม่กับ ZN6 ตัวเก่านะครับโชคส่วนใหญ่ทั่วไปที่เพื่อนๆเจอกันในท้องตลาดส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ invert ที่เป็น mono tube แบบนี้นะครับปกติอาจจะเป็น two way three way อะไรก็แล้วแต่ก็มักจะเป็น twin tube นะครับที่สามารถปรับ compression กับปรับ rebound แยกกันแต่อันนี้เป็น one way นะครับซึ่งด้านเดียวที่เราปรับเนี่ยจะเป็นการปรับในความหนืดแข็งขึ้น1คลิก2คลิกแล้วเราจะฟีลได้ว่าเฮ้ยโชคมันคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โชค Neotech เนี่ยทั้งหมดนะครับถ้าเป็นรถที่เป็น McPherson Stud เนี่ยบริเวณท็อปเมาส์เนี่ยก็จะเป็นสามารถปรับแคมเบอร์ได้มาให้เลยพวกนี้เราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับอย่างบางแบรนด์อาจจะต้องซื้อเพิ่มอันเนี้ยไม่ต้องนะครับเขาให้มาเป็นท็อปเมาส์แบบ adjust camber มาได้เลยแล้วก็เป็นสไลด์กระบอกทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับใส่ขึ้นมาฟีลลิ่งดีขนาดไหนจริงๆมีรถพี่2ที่เพื่อนๆเคยดูคลิปกันแล้วนะครับอันนี้เราจะมาทำบนรถ GR86 คันนี้ของพี่โอกันนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยจาก JQ Work นะครับAdro นะครับอันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับรอบคันก็คือตัววิงเนี่ยเราเคยทำงานแบบไหนไปแล้วนะครับเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดีขึ้นได้กว่านั้นอีกเราก็อยากจะแก้ไขนะเพราะฉะนั้นคันนี้เราก็จะมีการยิงรีเวทนะครับเพิ่มเข้ามาบริเวณฐานของคาร์บอนรีอินฟอร์สเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นในชุดของ Adro ชุดนี้ไม่มีรีเวทไม่มีขาไม่มีตัวพวกเนี้ยไม่มีไกด์ไลน์ไม่มีบอกไม่มีอะไรมาเลยครับจริงๆครับเขาเป็นวิงที่ออกมาโดยที่ installation ยังทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็เป็น distributor ที่คุยกันหลังบ้านที่แบบเขาก็จะบอกว่าอยู่ทำได้แหละแล้วให้เรามาทำเองนะครับซึ่งเราก็มานั่งใส่ของเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งแรงมากๆแล้วก่อนหน้านี้แต่เราก็รู้สึกว่าถ้ามันแข็งแรงได้กว่านี้อีกนะครับเราก็เลยยิงรีเวทเพิ่มเข้าไปอีกยิงรีเวทเพิ่มเข้าไปถ้าเพื่อนๆนึกภาพออกนะวิงมันถูกเจาะบนฝาใช่ปะอันนี้ฝาวิงมันโดนกดลงมาฝามันก็จะยุบลงมาถูกไหมครับถ้าคาร์บอนที่ตัวประคองมันยึดกับวิงแต่ว่าตัวคาร์บอนมันไม่ได้ยึดกับท้องข้างในของโครงของฝากระโปรงการที่จะให้มันแข็งแรงกว่านั้นคืออะไรครับคือเราก็ต้องยิงรีเวทลั้งตัวคาร์บอนเนี่ยขึ้นไปบนเนื้อฝาเพื่อให้มันกลายเป็นก้อนเดียวกันทีนี้เมื่อมันเกิดดาวฟอสมันเกิดลงมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทำให้ฝามันยุบลงได้ยากขึ้นเพราะว่ามันถูกรีเวทถูกโครงของคาร์บอนเนี่ยค้ำกดรับน้ำหนักมันไว้แต่เพื่อนๆที่ใส่ไปแล้วไม่เป็นไรถ้าอยากให้ผมยิงรีเวทก็แค่เลี้ยวมานะผมยิงให้นิดเดียวเลยแต่จริงๆถามว่ารู้สึกไหมไม่รู้สึกหรอกครับแต่ผมเชื่อว่างานมันทำดีขึ้นได้เราก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นงานที่เราพัฒนาขึ้นมาจากคลิปก่อนๆนะจากการใส่วิงครั้งก่อนๆจริงๆทุกคันผมเชื่อว่าผมทำไป10คันที่10ผมก็จะไม่ปฏิเสธว่าคันที่10จะสวยกว่าคันที่1มันเป็นเรื่องปกติเพราะผมผ่านมือมาเยอะมากแต่คันที่1ถามว่าขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่ก็สวยอยู่ดีแต่ว่าแค่มันจะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยที่เราแบบค
คิดไปเรื่อยๆว่าทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมในทุกๆคันที่ผมทำงานมาเริ่มจากใส่กันชนหน้ากันโอเคเสร็จแล้วนะครับนี่คือเสร็จแล้วยังไม่ได้ใส่เลยเสร็จในการชนนะครับการชนเนี่ยใส่ขึ้นมาแล้วนี่ก็มีจับคู่กับกรองอากาศ Infinity Design นะครับสวยมากเป็นกรองที่ขับแล้วแบบโคตรดีอ่ะผ่านเรื่องกรองกันชนหน้ามาก่อนอันนี้เป็นกันชนหน้าที่ดีไซน์ใหม่ของ Adro นะครับนอกจากกันชนหน้า Adro นะครับทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้นี่กูอยากจะให้ดูเลยทุกคันที่ลูกค้าไว้ใจผมซื้อ Adro กับผมนะผมเป็นตัวแทนตรงจาก Adro ซื้อ Adro จากผมนะกับ GR86 ผมทำสิ่งนี้ให้นี่ไม่รู้จะยึดทะเบียนที่ไหนเขาไม่มีชุดให้มีให้ครับแต่คือเจาะกันชนเท่านั้นแต่ที่ผมทำคือใส่ขายึดป้ายทะเบียนได้ถอดไม่อยากไปมีตติ้งสวยๆว่าไม่อยากไปทำให้มันดูแบบหน้ามันไม่สวยเราก็ดึงออกไม่คิดตังค์สักบาทใครอยากใส่ Adro ที่อื่นเชิญอยากได้ของพวกนี้อยากได้งานดีๆอยากได้งานติดตั้งดีๆซื้อที่อื่นอยากได้ที่ติดทะเบียนโทรมาถามที่หลังซื้อที่ไหนครับแพ้เสียงในหัวนี่คำหยาบหลุดไปแล้วเนี่ยทำให้นะครับข้ามไปเรื่องนั้นนี่คือไม่ได้ทำให้แค่พี่โอนะทำให้ทุกคันที่ใส่กันชนหน้า Adro GR86 ผมสั่งมา modify ให้เจาะใหม่ยึดใหม่นะครับเพื่อให้อยากให้รถมันออกมาดูแบบมันต้องแบบนี้ดิวะเวลาจอดมาสวยเฮ้ยใส่ทะเบียนแบบไม่รถแม่งลกว่ะถอดทะเบียนออกจอดถ่ายรูปหูสวยปิ๊งทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ข้ามกันชนหน้าไปดูอย่างอื่นดีกว่าครับว่า3ฮะจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนจะไปฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฮะที่ผมคิดเหมือนกันนะคือทำไมเราถึงบอกว่ารถคันนี้พี่โอเราแบบอยากทำคลิปวิดีโอมากเลยคืออะไรทำให้เรารู้ว่าเจ้าของรถรักรถมากๆนี่ผมพามาดูนี่ครับนี่คือสิ่งที่พี่โอส่งมาให้ผมนะครับน่าจะ3รอบนะครับอุปกรณ์อะไหล่นะครับเนี่ยแล้วแกก็จะมีทุกอย่างนะครับกิ๊บทุกตัวนะครับที่เราลื้อออกหรือแม้กระทั่งน็อตคิ้วกันชนน็อตทุกอย่างนะครับแกกลัวว่าเราลื้อแล้วเดี๋ยวน็อตมันถลอกเดี๋ยวอยากเปลี่ยนน็อตใหม่เป็นน็อตใหม่ใส่กันชนให้มันดูสวยไปเลยนะครับอันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ฝากเปลี่ยนน็อตกันชนหน้า GR86 นะครับล็อตน็อตทุกตัวแกเบิกมาหมดนะครับนี่ก็น็อตกันชนกับกิ๊บนะครับอันนี้กิฟต์ของกาบด้านข้างนะครับที่ลื้อออกมากลัวว่าผมทำแบบแตกเติกอะไรออกมาไม่สวยนะครับแกก็อยากฝากเปลี่ยนคือผมเห็นเท่านี้ผมก็จะรู้แล้วว่าพี่คนนี้รักรถมากๆนะพี่โอคือคนที่หนึ่งคนที่แบบเป็นคนเล่นรถแล้วรักรถมากๆนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่พี่โอส่งมานะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำสีกันก่อนนะครับพอดีพี่โอแจ้งให้เราว่าอยากให้เราแบบเก็บตามรูต่างๆที่เราเคยใส่พาร์ทยี่ห้ออื่นมานะครับเนี่ยจะมีรูพวกนี้อยู่นะครับอันนี้รูตรงนี้ที่เราต้องเก็บนะครับแล้วก็จะติดเทปมาร์กบอกไปอูซีว่าเราต้องเก็บรูนี้เดี๋ยวเราต้องไปเก็บกันซึ่งผมคุยกับอูซีแล้วอูซีบอกว่ายังไงชิ้นเนี่ยเวลาจะเก็บสีอยากจะให้สีมันเท่ากับตัวรถเนี่ยเขาก็จะเขาจะต้องรื้อออกนะครับแต่ว่าผมก็เลยตัดสินใจยอมเหนื่อยเองดีกว่านะครับรื้อเองเพราะว่านี่มันจะมีพวกนี้อยู่นะครับบริเวณที่เป็นกิฟต์พวกนี้มันจะมีพวกฟองน้ำพวกนี้ซึ่งผมรื้อแล้วผมจะเก็บออกนะครับแต่ผมจะถอดกิฟต์พวกนี้ออกหมดเลยผมจะเก็บกิฟต์ไว้กับผมเองนะครับแล้วผมก็จะส่งแต่ชิ้นไปทำสีพร้อมกับตัวรถแต่ผมจะไม่ให้กิฟต์พวกนี้ไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอากลับมาประกอบนะครับเราจะได้ประกอบแล้วกิฟต์มันครบที่เดิมหมดเลยนะครับนี่ทำเพื่อพี่โอเลยครับเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวมันกลับมาไม่100%นะไม่ได้สิ่งที่ผมทำก็คือตั้งแต่ก่อนออกไปแล้วแหละอันเนี้ยผมจะรู้เองว่าอันนี้คือน็อตเฉพาะกันชนด้านหน้านะครับอันนี้ตรงที่เราลื้อนะครับนี่86ของพี่โอนี่เขียนไว้เมื่อนานมาแล้วสีหลุดไปแล้วนะครับอันนี้คือกิฟต์เฉพาะกันชนด้านข้างที่เราลื้อแล้วเราเก็บไว้นะครับข้างในนี้ก็แยกเป็น2ห่อเนาะห่อหนึ่งเป็นตัวใหญ่เป็นตัวเล็กแยกกันตรงไหนอยู่หน้าอยู่หลังอันนี้ผมจำได้เองนะครับคือผมก็เก็บให้พี่โอแบบนี้แล้วนะครับผมก็แจ้งพี่โอนะพี่โอผมเก็บให้หมดนะพี่โอไม่ต้องห่วงนะเปลี่ยนให้ผมใหม่เลยดีกว่าครับได้ครับงั้นพี่โอส่งมาผมก็เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของใหม่ใส่กันคือเราก็จะรู้ได้ว่าพี่โอคือรักรถมากแล้วผมก็จะพยายามทำให้รถมันแบบเนียบที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วแหละนะก็เนี่ยเดี๋ยวไปติดตั้งโชคติดตั้งเบรกติดตั้งพวงมาลัยบน86คันนี้กันต่อกันครับไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นประจำที่เราลองนะเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าผมว่ารถมันไปในทางเฟิร์มความนุ่มนวลน้อยกว่าที่ผมเคยลองบน Neotech อันนี้อยู่ที่เซตอัพเนาะอันนี้อยู่ที่คนชอบ
แต่ว่าผมว่ามันทำได้นุ่มดีกว่านี้ถ้าเอาขับสบายในเมืองนะเนี่ยตอบไม่ได้แล้ว KW ว่า100 คนขาย100 คนเซ็ตแม่งก็100 ฟิลอ่ะมันตอบไม่ได้ครับว่าอันนี้มันคือตอบโจทย์อาจจะตอบโจทย์เจ้าของรถนี้ผมตอบไม่ได้นะแต่ถ้าเอาในมุมผมนะผมรู้สึกว่าอันนี้คือแข็งไปหน่อยแบบมันเก็บรอยต่อโอเคนะแต่มันมีความสะเทือนแบบบึกขึ้นมาเนี่ยอุ้ยกูต้องพูดเลยอุ้ยเมื่อกี้มันชนอะไรวะล้อหลังมีเสียงนิดนึงครับหลังซ้ายเหมือนแคมเบอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งขูดซุ้มอยู่แต่รถคันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรวะเรากลับไปดูที่อู่กันดีกว่าน่าจะต้องเซตใหม่ปักเนี่ยคือพอผมเห็นตัวเลขใหม่อ่ะ193 196 กิโลเนี่ยคืออย่างหนึ่งผมแค่อยากจะฝากเมสเสจจากพี่โอในคลิป YouTube นี้นะครับว่าผมไม่รู้ว่าพี่โอได้ขับรถคันนี้เยอะมากน้อยขนาดไหนผมว่าถ้าได้ลองขับสักระยะหนึ่งอะแล้วพอผมเปลี่ยนออกใส่ Neotech ผมเชื่อว่าความว้าวที่เรารู้สึกได้อะผมว่ามันน่าจะรู้สึกได้ชัดกว่านี้ถ้าหากว่าได้ใช้รถคันนี้เยอะมากๆจริงๆนะพี่โอแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเลขใหม่นี้เป็นพี่โอครับสัก100 โลอะไรเงี้ยผมว่าพี่โอก็น่าจะพอจะจำฟิลได้อยู่เดี๋ยวผมว่าผมจะรอดูฟีดแบ็กนะว่าพี่โอชอบไหมแต่ส่วนตัวผมรู้ว่าผมเคยลองมาผมว่ามันเนียนกว่านี้มากเลยอะถ้าโจทย์ของเราคือใช้แบบเดลี่ใช้อยู่ในนี้แล้วแบบอยากได้แบบเก็บรอยต่อนุ่มๆเนียนๆผมว่าเซตอัพ Neotech ที่ปัจจุบันผมเซตอยู่เนียนกว่านี้จริงๆนะเดี๋ยวก็ไปลองกันนะครับว่าจะทำให้ Neotech เนี่ยเซตออกมาได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวไปลองดูกันครับกิฟต์ใหม่อันนี้กิฟต์ข้างบนนะครับผมจำหน้าตามันได้พี่โอครับอันนี้เหลืออย่างเดียวแล้วครับเหลือแต่ซื้อรถใหม่แล้วฮะอันนี้ใหม่ทั้งคันแล้วครับพี่โอบอกแซวกูอีกแล้วพวกมึงนะห้ามยิงอ่ะยิงแล้วโดนน็อตทะเลาะฮะแรกนะครับฮะแรกคือท่านพี่โอถอด Brembo ออกนะครับอันนี้เป็น Brembo GT นะครับฮะที่2มองเข้าไปอีกอันนี้เป็น KW นะครับอันนี้พี่โอก็ถอด KW ออกเปลี่ยนเป็น Neotech ทั้งเบรกแล้วก็โชคนะครับไม่ใช่2อันนี้ไม่ดีนะครับพี่โอบอกว่าแกอยากลองนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับแกอยากรู้ว่า Neotech ที่ไอ้กึ่งกับไอ้หมูวันพูดเนี่ยว่าเฮ้ยพี่เชื่อผมดิของดีๆอ่ะพี่ไม่ต้องจ่ายราคา6 หลักก็ได้มันขับดีเหมือนกันมันใช้ได้เหมือนกันเบรกดีๆแบบเบรกรถแข่งเลยอ่ะพี่ไม่ต้องจ่ายหลายแสนก็ได้แม่งดีเหมือนกันพี่โอเลยบอกได้งั้นพี่ลองขอบคุณพี่โอมากเลยครับนี่คือผมไม่ได้โจมตีอะไรเลยนะ Brembo ดี KW ดีทั้งหมดเนี้ยดีแต่ดีแล้วจะเหมาะกับฟีลลิ่งคนขับรถแบบไหนอันเนี้ยแล้วแต่คนเซ็ตช่วงล่างว่าเซตได้ตอบโจทย์คนขับคนนั้นๆไหมนะครับอันนี้แต่พี่โออยากรู้ว่า feeling Neotech ถ้าผมเซตจะเป็น feeling ไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับจะพยายามทำให้ได้โจทย์อย่างที่พี่โอต้องการนะครับแต่เราก่อนอื่นเราถอด Brembo กับถอดโชคออกกันครับถอดปั๊มเดิมออกกันนะครับไม่ใช่ปั๊มเดิมสิถอดปั๊มแต่งไปใส่ปั๊มแต่งกันครับทาลัสคอนเวอร์เตอร์นะครับให้ดุมมันไม่สนิมขึ้นอันนี้ผมว่าพี่โอน่าจะทามาแล้วเพราะดุมตรงกลางมันกลายเป็นสีดำแต่ว่าตอนถอดจานน่าจะไม่ได้ทาอันนี้ทาให้หมดเลยเดี๋ยวจะได้กลายเป็นสีดำและสนิมมันจะไม่ขึ้นนี่ขนาดรถใช้200 โลเองนะเนี่ยจอดทิ้งไว้สนิมยังขึ้นเลยนี่เพิ่งรู้เลยว่าเขาไม่ได้ให้แคมเบอร์เพลทมาไม่มีของใส่ต้องเป็นออปชั่นซื้อเพิ่มแน่เลยอันนี้เหมือนเป็นฝาเดิมหรอฝาเดิมแน่เลยครับนี่จะฝาเดิมน่าจะเป็นโชคแบบใช้ฝาเดิมผมไม่แน่ใจรุ่นเหมือนกันนะครับแต่เราเปลี่ยนเป็น
Neotech กันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะต่างกันนะครับก็คือ Neotech เนี่ยจะมาเป็น Camber Plate ข้างบนนะครับที่ท็อปเมาส์สามารถปรับตั้งได้เลยนะครับแล้วตัวโชคเนี่ยการปรับนิ่มแข็งเนี่ยก็จะปรับได้ด้วยคลิกนะครับที่อยู่ด้านล่างเพราะว่าโชคมันเป็น invert นะครับตัวปรับก็เลยจะอยู่ด้านล่างแทนซึ่งคลิกมันก็จะแบบคลิกมันแบบชัดมากนะครับแล้วก็ส่วนสูงนะครับก็จะเป็นการสไลด์กระบอกทั้งหมดนะครับจะไม่ได้เป็นการบีบสปริงประมาณนี้นะครับคร่าวๆจริงๆสตั๊กเจอร์มันคือถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสจับโชคจะรู้เลยว่าไม่รู้ดิส่วนตัวผมชอบในโทนสีชอบในวัสดุเขาอะอลูมิเนียมอะไรเงี้ยคือมันดูแบบมันดูดีมากเลยนี่ไปใส่กันนะครับแต่ผมดูด้านแคมเบอร์เพลทก่อนต้องหันด้านนี้ส่วนสูงเดี๋ยวผมปรับอีกรอบนึงพี่โอมีโจทย์ให้ผมว่าตรงนี้ไม่สำคัญครับสำคัญแค่ทางขึ้นบ้านขอเคลียร์แลนด์จากพื้นข้างหน้าประมาณ11เซน12เซน10เซนอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปไล่แชทที่ผมคุยกับพี่โออีกรอบหนึ่งนะแต่ผมจะเอาความสูงที่แกต้องการก่อนประกอบอะไรแล้วก็ทยอยขันปอนนะครับสายเบรกอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนออกนะครับ Neotech มีสายเบรกมาให้นะครับอันนี้เราปล่อยน้ำมันหยดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสายเบรก Neotech แล้วก็ประกอบจานประกอบขาขึ้นมากันเนี่ยดุมอันนี้ก็จะกลายเป็นสีดำนะครับเพราะว่าน้ำยาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะกัดไปให้มันไม่เป็นสนิมนะครับคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราทยอยขันปอนในจุดที่เราขันได้ก่อนโอเคขาปั๊มหน้านะครับเขาก็จะมีเขียนมาหมดเลยว่าคือของขนาดจาน380มิลนะครับทำมาสำหรับด้านนอกนะครับสำหรับ ZN6 นะครับก็คือ86ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่มันใช้ด้วยกันได้ทั้งคู่นะครับอันนี้เป็นขาสำหรับด้านนอกที่เราหันด้านนี้ออกนะครับคือเราไม่ต้องงมมันบอกมาหมดท้ายน้ำมันนะครับคืออันนี้เมื่อกี้ถ้าเราอยากจะหนีบให้เวลาขันออกแล้วสวยๆเนี่ยมันโดนล็อกสายอยู่เราก็ต้องใช้ประแจที่มันเข้าไปในท่อน้ำมันแบบนี้ได้นะครับแล้วเราค่อยขันออกมาอันนี้เมื่อกี้ผมคลายไปแล้วรอบหนึ่งผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเราขันเราก็จะขันแบบนี้ซึ่งมันก็จะทำให้น็อตตัวเนี้ยหัวมันไม่เสียนะหัวมันจะไม่ช้ำMade in UK นะครับเป็นสายของ Neotech นี่ยางอะไรมี Neotech มาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตรัดแทนนะครับของเดิมจะเป็นกิฟล็อกถูกไหมมันคือเราใส่เสร็จปุ๊บเราเอาน็อตตัวนี้บีบกับขาล็อกแทนเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นสายของ Neotech เนี่ยเจ๋งดีชอบปกติเราจะต้องเอาแคมมารัดถูกไหมนี่ไม่ต้องแหละของเดิมนะครับ Brembo จะเป็น350ถูกไหมครับอันนี้จะเป็น380มิลนะครับใส่น็อตล็อกก่อนนี่เขามีรูมาให้ด้วยนะของเบมโบเมื่อกี้ไม่มีอันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดครับผมแค่จะบอกว่าอันนี้มีรูมาให้เวลาแบบสมมติเพื่อนๆใช้เป็นนานๆแล้วสนิมมันขึ้นดุมแล้วมันกัดกันมันจะเป็นโมเมนต์ที่คนที่ไม่ทำรถจะไม่เจอครับจะเจอตอนทำรถถูกป่ะที่แบบดึงจานไม่ออกซึ่งเขาทำรูเกลียวมาให้นะครับ M6 เราสามารถเอาน็อต M6 ขันเข้าไปแทงแล้วเอาตัวน็อตเนี่ยดันกับดุมแล้วให้จานมันหลุดออกมาได้ถ้าหากว่ามันสนิมขึ้นแล้วมันติดกันเอาไม่ออกจริงๆอันนี้ก็เรียกว่าคิดมาแล้วไม่เร็วนะครับเดี๋ยวเราใส่ปั๊มเบรกกันอันนี้ก็จะเป็นปั๊มที่เพื่อนๆรู้จักกันนะครับนั่นคือ EVOR นะจะมีแถบความร้อนวัดอุณหภูมิติดมาให้นะครับผ้าเบรกก็จะเป็น Racing ตามแบบฉบับของตัว EVOR นะครับจะให้เป็น Race มาตัวจานจะเป็นเซมินะครับก็จะไม่ใช่ Full Force เพราะว่า Full Force น่าจะเสียงดังเวลาเราใช้บนถนนอาจจะรำคาญเนาะตัวปั๊มเนี่ยเล่าอีกแล้วกันเนาะมันจะเป็น2ชิ้นนะครับแต่จะเป็น2ชิ้น Force ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเห็นปั๊มยี่ห้ออื่นๆที่ปั๊มเป็นโมโนบล็อกบางอันเนาะมันก็จะไม่มีไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นขึ้นมาค้ำตรงกลางตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่สวยเพื่อการเอาโลโก้มานะครับมันจะเป็นความลิจิตของปั๊มที่เวลาเราบีบขึ้นมาสมมุติมันไม่มีตัวลังเนี่ยถ้าปกติแล้วไม่มีตัวลังแล้วชิ้นเนี้ยกลายเป็นชิ้นเดียวเวลาเหยียบเบรกบางยี่ห้อเขาก็อาจจะดีไซน์ให้เวลาลูกสูบที่มันบีบออกมามันสามารถตรงเนี้ยมันให้ตัวได้นิดนึงซึ่งเวลาบีบปุ๊บถ้าเราตามมาจ้องที่ปั๊มเราจะเห็นเลยว่าปั๊มมันกระพือ
บริเวณตรงที่จานกับลูกสูบมันจะแบบให้ตัวได้นิดนึงในการขยับออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งของ Neotech ที่เขาก็จะเอาตรงเนี้ยมาเสริมขึ้นมาเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นให้ฟิลมันกระชับขึ้นมันเฟิร์มขึ้นแบบレスปอนส์มันเร็วขึ้นนะครับด้วยความที่มันให้ตัวได้ยากมากกว่าที่จะเป็นแบบอลูมิเนียมแท่งเดียวเนี่ยเป็นยึดอยู่4ตัวทั้งหมดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดผ้าเบรกเพื่อให้ผ้าเบรกไม่มีเสียงนะครับเป็นตัวล็อกผ้าเบรกอีก1ชั้นด้วยปั๊มมันจะมีด้านหน้าด้านหลังถูกไหมครับลูกสูบที่อย่างที่เราเคยคุยกันก็คือมันจะเป็นการไล่ตั้งแต่ลูกเล็กไปลูกใหญ่นะครับในจังหวะที่ล้อหมุนเนาะเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยลูกเล็กลูกกลางแล้วก็ลูกใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านโรเทชันของจานที่เวลาล้อหมุนมาเดินข้างหน้าปุ๊บเหยียบเบรกลูกสูบก็จะไล่ออกมาตามสเกลนี้วันหนึ่งที่เราเปลี่ยนไปเป็นรถรุ่นอื่นแล้วเราอยากจะใช้ปั๊มนี้ที่เป็นปั๊มแบบสมมติไปอยู่ข้างนี้แทนใช่ไหมครับการใส่ปั๊มมันก็จะสลับกันซ้ายขวานะครับเราสามารถถอดย้ายได้ย้ายแป๊บได้โยงซ้ายขวาสลับออกมาใหม่ได้เพื่อให้เป็นอีกข้างหนึ่งสำหรับรถรุ่นอื่นๆเลยครับก็ Neotech ก็สามารถปรับได้หมดเลยอันนี้คันแล้วอันนี้คันแล้วโอเคทีนี้นะครับเราก็จะมาเดินองศาสายเบรกนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกแน่นเพราะผมว่าผมต้องดูว่ามุมที่มันเข้าปั๊มมุมที่เขาบิดโค้งขึ้นมาเพื่อที่จะไปเก็บสายครับอยู่มุมไหนสวยที่สุดเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใส่แล้วสายมันอาจจะแบบบิดไปบิดมาอย่างเงี้ยอยากให้มันเป็นเส้นที่มันแบบสมูทตรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับผมเรียกว่าอันเนี้ยคือไม่สวยนะครับมันต้องเอาให้มันอิสระก่อนปุ๊บอ่ะเนี่ยกลับมาในมุมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ฝืนนะแล้วเราค่อยใส่กลับเข้าไปเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นมุมสายที่ผมรู้สึกว่าสวยเนาะเมื่อกี้มันยังไม่สวยนะครับเมื่อกี้อ่ะอยากทำให้เพื่อนๆดูกันมันสามารถใส่เป็นอย่างนี้ได้ครับถ้าเราจะบิดมันเห็นปะมันก็จะบิดมาท่านี้หรือมันเป็นล็อกเนาะเหลี่ยมหรือมันอาจจะบิดอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยไอ้หงิกเนี่ยนี่คือมันลังสายครับชนไหมไม่ชนแต่มันไม่เป็นธรรมชาติของสายที่สุดก็คือมันจะเป็นเคิร์ฟที่ตัวท่อสายถักมันเนี่ยตัวเทฟลอนด้านในเนี่ยมันไปตามธรรมชาติมันเนี่ยสวยมันต้องเป็นแบบนี้หมดนะครับทั้ง4ล้อผมรู้สึกว่านี่แหละคือที่ถูกต้องของการใส่สายถักเนี่ยแล้วเราจะมาย้ำตัวน็อตน้ำมันใช่ไหมครับเราก็จะกลับมาใช้ตัวนี้ย้ำเพราะเราไม่อยากให้บ่าของน็อตมันเสียมันไม่สามารถเปลี่ยนได้มันอยู่ในท่อแป๊บนะครับโอเคเรียบร้อยอันนี้เราขันมาแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เราย้ำแล้วน็อตน้ำมันย้ำแล้วน็อตสายถักที่ล็อกสายย้ำแล้วน็อตน้ำมันข้างหลังย้ำหมดแล้วโอเคเสร็จ1ข้างไปต่อข้างต่อไปกันมาถอดเบรกหลังกันนะครับเริ่มจากถอดปั๊มถอดจานแล้วก็ไปถอดโชคกันอันนี้จานถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจสเปคตรงรุ่นของ Brembo เขาอาจจะจานเล็กนะครับอันนี้ของ Neotech สั่งมาหน้า380หลัง360นะครับก็จะขนาดใหญ่หน่อยฝากล้างให้หน่อยนะครับแล้วก็น้ำมันอะไรล้างให้เกลี้ยงเลยนะเอาให้สะอาดเลยนะอันเนี้ยโชคก็จะเป็นอินทิเกรตนะครับก็คือมันเป็นรวมกันระหว่างสปริงกับโชคเนี่ยรวมกันอันนี้ก็เหมือนกันทุกยี่ห้อถ้าเป็น86นะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนตัวปรับเนี่ยมันก็จะทะลุขึ้นมาอยู่บนบริเวณในฝากระโปรงหลังนะครับให้เราไปหมุนปรับเอาเรามาถอดสายเบรกหลังกันนะครับเราใช้แบบนี้แล้วเราก็จับขันถ้าเราไม่มีนะโอ้โหหัวมันเยอะหัวมันเยินจริงๆนะโอ้เจ็บให้น้ำมันไหลลงพลาสติกก่อนเหลี่ยมของน็อตน้ำมันเนี่ยมันก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับถ้าเราจับถอดดีๆทุกอย่างมันก็จะดูไม่ช้ำนะยังสวยอยู่ทีนี้เราก็จะมาดูองศาสายเข้าเบรกหลังนะครับจะอยู่ประมาณนี้ใส่น็อตก่อนเนี่ยเราก็จะดูว่าพอเราใส่เข้ามาแล้วนะสายมันไม่บิดนะครับงอ
ใส่น้ำมันก่อนโอเคประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกสาย ซึ่งก็จะใช้นี่เขามียางมาให้ได้ไหมครับแล้วเราก็จะมีแผ่นเหล็ก1อันเนี่ยมีแผ่นเหล็กอันนี้นะครับแล้วเราก็มาล็อกเข้ากับตัวตำแหน่งเดิมของอาร์มที่มันมีรูแต่ทีนี้ผมก็จะไม่จบไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าถ้าเอาตามเนี่ยสายมันยังสามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแต่เราจะเอาเคเบิลไทยมาหนีบหัวหนีบท้ายนะครับในมุมที่เรารู้สึกว่าประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับมูฟเมนต์เพื่อล็อกให้มันขยับไปขยับมาไม่ได้โอเคตึงมือแน่นหมดนะครับอันนี้เราเช็คอันนี้เราขันแล้วนี่ก็ขันแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเล็งว่าอันเนี้ยผมว่ามูฟเมนต์ขึ้นลงตรงนี้เนาะเวลายดลดยุบขึ้นยุบลงใช่ป่ะตรงนี้น่าจะต้องการมูฟเมนต์มากกว่าตรงนี้มันค่อนข้างอิสระเพราะฉะนั้นเราก็จะล็อกประมาณนี้นะครับไปทางนั้นนิดหนึ่งให้มันมีที่ล็อกนี้ไว้ล็อกสองข้างหัวกับท้ายเคเบิลไทยเอาไปทางเดียวกันดีกว่าทางนี้สวยกว่านี่ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วก็จะโดนล็อกอยู่แค่นี้นะครับตัดทิ้งโอเคสวยงามกดหัวเคเบิลไทยลงนิดนึงแบบนี้4ข้างต้องทำหมดตัวปรับมันก็จะปรับจากบนนี้นะครับบริเวณอันนี้โชคหลังนะครับแล้วก็จะปรับจากด้านบนอันนี้กิฟที่อยู่ใต้ท้อง อันนี้กิฟด้านใน อันนี้กิฟด้านหลังมี2ข้างซ้ายขวา อันนี้ก็ใต้ท้องครับซ้ายขวามี2ชุดครับอันนี้เราตั้งศูนย์เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเช็คหมดแล้วแล้วนี่เรามาเทสฟีลลิ่งกันว่าเบอร์ที่เราปรับอยู่หรือแฮนดิ้งที่เราตั้งศูนย์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เรากำลังจะขึ้นเนินเล็กๆนะครับผมว่ามันซอฟต์กว่ามันดีดขึ้นมาน้อยลงอันนี้ผ่านถนนปูนถนนที่เป็นคอนกรีตนะครับมันไม่ได้ถึงกับขนาดถนนหายเนาะถนนหายในที่นี้หมายถึงแบบไม่เหลืออาการเลยอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่แต่นี่ก็น้อยมากใช่เนี่ยก็น้อยมากเนี่ยตกรอยต่อถนนดีจบไวใช้คำว่าอะไรอะกระชับจบเร็วไม่ได้สะเทือนมากถ้าเทียบกับโชคเดิมแบบติดรถแบบโรงงานเลยแบบรถเดิมๆเลยผมว่ารถเดิมเขายังมีกลิ่นอายในความที่มันแบบยังติดย้วยอยู่นิดนึงที่มันแบบนุ่มๆย้วยๆอ่ะแต่อันเนี้ยก็จะเป็นความย้วยนั้นมันหายไปนะครับมันก็ยังเป็นความเฟิร์มขึ้นที่แบบยังมีความว่านุ่มอยู่ในความเฟิร์มดีกว่าเดิมเยอะมากนี่คือถนนที่แบบขรุขระแบบในมหาวิทยาลัยที่แบบเขาทำไม่ดีครับเป็นขรุขระแบบปะมาหลายปะแล้วอ่ะดีโคตรชอบจังเลย พูดประโยคนี้ป่ะไปดู
รู้จะเข้ามาวิดีโอหรือเปล่านะ อือฮึ ครั้งแรกตอนที่มานั่งเซตอัพเดิมอ่ะ อ่าฮะ ผมก็ไปผมบอกว่า ถ้าให้ผมเดลี่คันเนี้ยผ ไม่ขับ เดลี่ มันดูขับไม่ได้ในความรู้สึกผมขับไม่ได้ จริงๆนะแต่อันนี้ในมุมมองใช้คำว่ามุมมองผมกับพี่หมูดีกว่า มุมมองผมกับพี่หมูคือ ถ้าให้ผมเซตรถเป็นเดลี่และเซตเป็นทรงนั้น ผมว่าเนี่ยนั่นมันไม่ใช่เดลี่อันนั้นมันคือเดลี่ครับทรมานเดลี่ทรมานเดลี่ทรมานทุกหลุมแบบปึกปักปึกปักปึกปักแบบ คือเซตเป็นเหมือนกึ่งแบบเฟิร์มแข็งติดไปทางแข็งเนาะแล้วก็เวลาเจอบัมป์ที่เป็นเนิน ก็รู้สึกว่ามันขึ้นมาบนรถแรงคอมเพรสชันกับรีบาวครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแรงไปนิดนึงแต่อันนั้นมันก็แล้วแต่จริตคนชอบแล้วแต่จริตคนชอบไม่มีถูกไม่มีผิดมีคนชอบฟีลลิ่งนั้นก็มีคนที่ไม่ชอบฟีลลิ่งนั้นก็มีคนที่ขับฟีลลิ่งที่ผมขับแล้วบอกว่าไม่ดีก็มีคนที่ขับแล้วบอกว่าย้วยไปที่ผมขับแล้วรู้สึกว่าเฟิร์มแล้วแต่บอกว่าย้วยไปก็มีคือโคตรจะปัจเจกคือ100คนนั่ง100ความรู้สึก100ฟีลลิ่งอันนี้คือพูดแค่ในมุมที่ผมกับพี่หมูอะขับกันในเส้นที่เราคุ้นเคยขับกันซ้ำๆอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยทุกคันที่ผมเปลี่ยนโชคผมขับเส้นเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้รอยต่อที่มันแบบบึบบับขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะพอจำได้ว่ารถเดิมหรือคาแรคเตอร์โชคอื่นที่เราเคยใส่อะมันเป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นดีกว่าแต่เรื่องความเร็วสูงอะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไปเทสเลยนะความเร็วสูงเพราะว่า Neotech เป็นโชค Digressive กราฟบนไดโน่กราฟบนลาบ้าเซเว่นบนความเร็วสูงยังไงมันก็เอาอยู่แล้วเพราะว่าหางกราฟแม่งไฮสปีดไฮฟรีเควนซีแม่งแบบแม่งไปแล้วคนละเรื่องเราก็เลยอยากให้ได้เทสในมุมที่แบบเฮ้ยขับรถในเมืองเราต้องดิ้นแบบนี้ดีกว่านี่ฝาท่อโอ้โหนี่ฝาท่อ2ฝาขวาทีนี่หน้าขวาทีซ้ายทีครับขวาซ้ายนั่งกดมือถือได้เชื่อว่าถ้าเอาแม่มานั่งแม่นั่งถังนิตติ้งได้เชื่อนั่งถังนิตติ้งได้เลยสบายมากเนียน แต่ก็ยังซิ่งได้ แต่ก็ยังซิ่งได้คือมันเป็นความไม่รู้จะบอกเพื่อนๆว่าไงเนาะมันเป็นความแบบตึ้งแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็หยุดแต่มันไม่ได้แบบตึ้งแล้วก็ดงเยงแล้วก็ไม่ใช่แบบตึ้งแบบแข็งแล้วแบบไส้แตกว่ะก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับเนี่ยขึ้นเนินนะที่ผมขึ้นที่ความเร็ว30แต่ผมจะเอียงนิดนึงนะรถมันมีลิ้นทำไมใครขับแล้วไม่ชอบเป็นไปไม่ได้โอ้โห เมื่อกี้มีเสียงนิดนึง หลังขวา เดลี่ได้ซิ่งได้ เดลี่ได้ซิ่งได้ใช่ตรงนี้ก็ถนนเรียบๆที่มันปูไม่เรียบถนนเรียบๆที่มันปูไม่เรียบนี่คือถนนเรียบๆที่ปูไม่เรียบที่ปกติรถเดิมจะแบบมีความกระอักกระอ่วนนิดนึงบนผิวถนนดีว่ะชอบมากเลยอ่ะบทแบก6ผมเชื่อว่าเนี่ยคือเซตอัพที่เขาทำมาจบมาอยู่แล้วอ่ะเพราะมันเป็นเซตอัพที่ถูกจูนโดยหลายคนที่เขาเป็นแบบ professional tuner เนอะอันนี้คือ professional tuner จูนโชคต้นนี้มาว่านี่ดีมากเลยเสร็จแล้วนะครับนี่คือรถพี่โอนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรคร่าวๆบ้างนะครับก็จะเป็นพาร์ทอะโดรรอบคันนะครับก็จะเป็นอะโดรตัว V2 ของ 86 ที่เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะครับก็จะมีวิง ATR M3 ครับโคตรสวยเห็นของจริงอาจจะรู้สึกว่าเห็นในคลิปอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าวิงแม่งใหญ่มากเลยแต่ของจริงดูกำลังดีดูไม่ได้ใหญ่จนน่าเกลียดอันนี้คือสวยแบบโคตรรถ GT สวยมากๆนะครับแล้วก็ต่อกันด้วยช่วงล่างนะครับอันนี้มาเป็นช่วงล่างเปลี่ยนจาก KW ออกนะครับเปลี่ยนเป็น Neotech อันนี้คือพี่โอบอกว่าอยากลองนะครับอันนี้ผมเซตแล้วส่วนตัวผมนะครับ KW ไม่ได้ไม่ดีแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเซตอัพณปัจจุบันที่ผมเซตให้ผมเชื่อว่าผมสู้ KW ได้ผมเชื่อว่า feeling ผมไม่แพ้ KW ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่รู้จักผมไม่ต้องจ่ายเงินหลักแสนก็ได้ feeling ที่ดีได้แต่ถ้าใครมีเงินเหลือหลักแสนแล้วรู้สึกว่าโชคยี่ห้อนี้ถูกเกินไปอันนั้นก็แล้วแต่ครับแต่ feeling อ่ะผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะหนีไปจากนี้แล้วแหละมันไม่น่าจะดีได้กว่านี้ก็เทียบเป็นหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์นิดเดียวอ่ะผมรู้สึกว่านี่คือดีมากๆในมุมมองผมกับมุมมอง
พี่หมูนะอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่มาดราม่าใส่กันนะครับอันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับมากับพร้อมกับเบรกข้างหลังเนี่ยจะเป็นปั๊ม4พอร์ตตัวเล็กนะครับจับคู่กับจานขนาด360มิลที่เมื่อกี้ไปลองฟีลลิ่งเบรกมาผมว่าไม่จึกจนขับลำบากแต่ก็ดูดแล้วรู้สึกได้ว่าเบรกดีขึ้นถ้าเทียบกับ Brembo ผมคิดว่าโซในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าอยู่ที่คาแรคเตอร์แหละว่าชอบแบบไหนแต่ถ้าเอาเทียบกับของเดิมคือไม่ต้องเทียบดีกว่าเดิมแบบมหาศาลนะครับมากับสเกิร์ตข้างนะครับที่เราเจาะทุกอย่างของอโดเนี่ยคือเราก็จะลื้อออกมาใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆติดตามเราเนาะเราจะลื้อชิ้นนี้ออกมาแล้วก็เจาะใหม่ทุกอย่างเข้าไปนะครับใส่น็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับกิฟทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดนะครับตามที่พี่โอรีเควสนะครับกิฟใหม่แกะห่อทั้งหมดเลยใส่กลับเข้าไปทุกอย่างกลายเป็นเหมือนของเดิมนะครับกิฟทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างทุกอย่างครบแบบ 100% ครบ 100% เป็นใหม่แกะห่อทุกตัวนะครับพี่โอแล้วก็มาที่ล้อหน้านะครับเบรกด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น Evo R นะครับ Evo R ก็คือเทพสุดของ Neotech นะครับมันก็คือจะเป็นตัวที่ลูกสูบจะเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตัวปั๊มจะเป็นฟอร์ชนะครับแต่เป็นฟอร์ช2ชิ้นซึ่งก็จะมีดีไซน์ที่เป็นแบบมีตัว N เป็นตัวสลักล็อกผ้าเบรกซีนที่ใช้ก็จะไม่ใช่ซีนยางปกติทั่วไปแล้วจะเป็นซีนเวอร์ชั่นแบบเกรดสนามที่ใช้นะเพราะซีนทุกอย่างจะกลายเป็นซิลิโคนที่มันสามารถทนความร้อนได้มากกว่าซีนธรรมดาทั่วไปนะครับฟีลลิ่งเบรกดีมากเลยอ่ะเมื่อกี้ชอบมากเลยอันนี้ก็จะเป็นคัสตอมได้นะเพื่อนๆสั่งผมมาสั่งคัสตอมได้อันนี้เป็นสั่งคัสตอมเป็นสีขาวอยากได้สีอื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไซส์ชาร์ตอยู่นะครับว่าอยากได้สีไหนนะครับเท่าที่เขาทำได้ก็จะถ้าอยากได้แล้วสีที่เขามีเนี่ยเพื่อนๆก็สั่งได้นะครับซึ่งสีเขาอ่ะก็จะไม่ใช่ powder coat ธรรมดาอ่ะมันชื่อ Fluoro Polymer ประมาณนี้ Fluoro Polymer ถ้าผมผิดผมขอโทษจริงนะผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับมันเป็นสีประเภทหนึ่งที่ทนความร้อนได้สูงมากทนความร้อนได้ยิ่งกว่าสีพวก powder coat อีกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับมาพร้อมกับจานเบรกนะครับขนาด380มิลใหญ่เต็มล้อมากๆคือใส่ล้อเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่คือขอบ18แล้วจำเป็นด้วยนะเพื่อนๆถ้าอยากใส่สเปคนี้ปั๊มเบรกตัวนี้จาน380มิลสำหรับล้อขอบ18จำเป็นจะต้องเป็นล้อไม่เป็นตระกูลเรสก็เป็นตระกูลพวกแอดแวนที่เขาทำท้องล้อที่หลบปั๊มขึ้นไปครับเพราะถ้าเป็นล้อ18ทั่วไปหรือสั่งตัดทั่วไปผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้ทำมาเพื่อเบรกใหญ่ยังไงก็ติดนะครับนี่คือสวยมากคือฟิตเมนต์มันแบบดีมากครับพร้อมกับช่วงล่างเมื่อกี้ผมตั้งศูนย์เองนะครับตั้งแคมเบอร์เองตั้งโทเองตั้งเองฟีลลิ่งเองเทสเองอันนี้คือผมว่านี่แหละโอเคมากๆแล้วผมขับแล้วผมชอบมากๆเดี๋ยวให้พี่โอลองเทสผมอยากรู้ว่าพี่โอจะชอบเหมือนผมไหมนะครับแล้วก็งานพาร์ทอโดทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมคุยกับพี่โอแล้วกันนะฮะเพื่อนๆที่อยู่กับผมก็คุยกันไปด้วยกันนะครับผมขอโทษพี่โอจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมควบคุมไม่ได้แต่มันเป็นความรับผิดชอบของผมนะครับเป็นเรื่องมันเลยเกิดความล่าช้าในเรื่องของงานสีที่เราพยายามแก้แล้วแก้อีกกันเพื่อเรารู้สึกว่าอยากให้มันได้เนียนแบบให้มันได้แบบถ้า100อู่บอกว่าไม่ได้ผมไม่ขอ98ผมขอ99ผมอยากได้ผมอยากให้มันได้ดีกว่านั้นอีกถ้า99พี่ไม่ไหว97ผมไม่เอาผมขอ98คือคุยกับอู่ทะเลาะกันจนแบบอู่ครั้งสุดท้ายคือผมไม่ไหวแล้วครับคุณกึ่งคุณหมูผมได้เท่านี้นี่คือดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วเราก็เลยออกมาได้ประมาณนี้นะเพราะเรารู้ว่าพี่โอคือรักรถมากนะครับมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าผมเป็นเจ้าของรถแล้วผมจอดรถอยู่ในอู่แล้วผมยืนดูแล้วก็แบบไอ้เหี้ยกันชนหน้ากูกับฝากระโปรงไม่คนละสีวะหงุดหงิดคือเราก็เลยจะแก้จนแบบผมดูเนี่ยคือใกล้เคียงแบบอันนี้ผมให้99ผมให้99ผมไม่ให้98ผมให้99ผมว่านี่คือเหมือนมากแล้วครับแล้วก็เรื่องอุบิเหตุอะไรต่างๆนานานะครับผมเองไม่ใช่อู่สีนะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของผมนะแต่ว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของผมกับพี่หมูนะครับที่พี่โอไว้ใจรถเอามาให้ผมทำนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดอุบิเหตุเนี่ยผมกับพี่หมูก็คือรับผิดชอบหมดเลยเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ครับผมโคตรมีความรับผิดชอบกับงานกับหน้าที่กับสิ่งที่ลูกค้ามอบหมายให้กับสิ่งที่พี่โอตั้งใจอยากให้ผมทำนี่คือน่าจะเป็นเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะดูแลรถ1คันได้แล้วซึ่งคันอื่นๆที่เพื่อนๆติดตามคลิปคันอื่นๆที่ไม่ใช่พี่โอผมก็ดูแลแบบนี้นะครับแต่แค่ว่าผมอาจจะไม่ได้เบิกกิฟมาเปลี่ยนให้นะอันนี้พี่โอเบิกกิฟมานะครับแม้กระทั่งน็อตข้างบนนะครับผมก็ยังไม่ใช้ปืนยิงเพราะว่าใช้ปืนยิงเดี๋ยวน็อตมันหัวจากสีดำมันมีสีเงินติดขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นมือขันเบาๆทุกตัวทุกจุดครบหมดแล้วตอนนี้คือสวยมากสมบูรณ์ที่สุดแล้วเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจพาร์ทอะโดรนะครับจะเป็น GR86 จะเป็นหน้า V2 ตัวนี้หรือจะเป็นหน้าธรรมดาที่เป็นฟรอนต์ลิฟต์เนี่ยก็จะมีทั้ง86ธรรมดากับ BRZ นะครับก็ใส่ได้หรือถ้าจะเปลี่ยน
หน้าเนี่ย86กับ BRZ ใส่กันได้หมดนะครับแค่แปะโลโก้ต่างกันว่าเป็น Toyota หรือ Subaru นะครับเบรกนะครับโชค Neotech มีสำหรับรถหลายรุ่นมากๆเพื่อนๆสนใจอยากรู้ว่า feeling ที่ผมบอกกับพี่หมูมันดียังไงก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูถ้าสมมุติว่ามันมีผลิตสำหรับรถรุ่นนั้นๆอยากได้ feeling แบบไหนผมจะทำเท่าที่ความสามารถผมณปัจจุบันผมจะทำให้ได้ผมรู้สึกว่านี่แหละลิมิตมันมีลิมิตของมันมีลิมิตแต่ผมก็จะไปสุดของผมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งดีที่สุดเท่าที่กูทำได้แล้วอะแต่ถ้าพี่ยังไม่พอใจอีกผมก็จะกัดฟันว่ากูก็ต้องทำให้ได้อะไม่รู้เราก็จะสู้ต่อไปเรื่อยๆอยากให้เพื่อนๆขับแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรถดีๆอะช่วงล่างไม่ต้องเป็นแบบนี้ดิวะเบรกฟีลลิ่งดีๆไม่ต้องเป็นแบบนี้ดิวะทำไมกูต้องก่อนหน้านี้กูต้องจ่ายเงินโยนกันทีนึง4-5 แสนเพื่อซื้อเบรกดีๆทั้งที่เท่าเนี้ยก็เบรกดีได้มากๆแล้วนี่คือผมไม่ได้พูดแบบอวยเจ้าของรถนะพี่โอใส่อะไรมาหรือพี่โอมีรถอะไรถ้าเพื่อนๆรู้จักกับพี่แกเนาะคือพวกเนี้ยไม่ใช่ปัจจัยพี่โอสามารถซื้อเอ็นเลดชุด 500,000-600,000 ได้พี่โอสามารถซื้อเบรกชุดเป็นล้านใส่พี่โอก็ซื้อได้ครับแต่พี่โอเลือก Neotech โชคเลือกเบรกทุกอย่างไว้ใจผมมาผมแบบขอบคุณพี่โอมากๆผมการันตีเลยว่าพี่โอจะไม่เสียใจเลยว่าเลือก Neotech แล้วเฮ้ยแม่งก็งั้นว่ะผมว่าแม่งต้องดีมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่โอและขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามครับขอบคุณครับและสุดท้ายคือขับรถแล้วฮะทำไมรถแม่งขับดีขนาดนี้วะเนี่ย